สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมรถ Mew X ตัวใหม่ล่าสุด2023นะครับคันนี้ใส่เป็นล้อขอบ18นิ้วนะย้ำว่าล้อ18นิ้วนะครับที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นตัวล้อลายก้าน V นะครับแล้วด้วยยางโตโยนะครับ Open Country นะครับผม RT นะตัวนี้บอกเลยว่าโคตรสุดโคตรสวยบอกเลยสเต็ปนี้นะครับไม่ต้องโหลดไม่ต้องยกไม่ต้องเปลี่ยนโช๊คไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับใส่ล้อพร้อมยางตั้งศูนย์ชอจบนะครับหล่อๆนะครับใช้งานได้เลยนะครับกับตัวล้อลายก้าน V นะครับขอบ18กว้าง9ออฟ0นะครับรัดด้วยยางนะครับเป็น265 60 18ล้อก็จะล้นออกมานิดนึงแล้วตัวยางดึงหลบเข้าไปในซุ้มนิดนึงนะครับถ้าจากที่ผมมองด้วยสายตาตอนนี้เลยนะประมาณนิ้วนึงแต่ดึงยางมันดึงหลบเข้าซุ้มนิดนึงนะครับตัวยางนี่แบบยางโหดนะครับลาย RT นะครับตัวนี้โตโยยางอย่างเดียวก็ 6,000 กว่าบาทแล้วนะครับแล้วพร้อมยางชุดนี้ผมบอกก่อนเลยแล้วกันชุดนี้เลยนะที่เราเห็นด้านหน้า 43,000 บาทนะครับเทอร์ล้อเดิมได้นะครับ 43,000 เทอร์ล้อเดิมเพิ่มเงินอยู่ประมาณ 21,000 นะครับ22,000 21,000 นะครับประมาณนี้ขอบ18นะล้อเดิมเป็นตัวป้ายแดง18อ่ะเพิ่มเงินอยู่ประมาณ 21,000 22,000 นะครับโอเคเดี๋ยวผมให้ดูความสูงเดิมโรงงานก่อนแล้วตัวล้อค่อยไปดูกันนะครับไปตอนนี้สามารถใส่สอดนิ้วได้อยู่5กับอีกประมาณ 8-9 นิ้วมือนะครับความสูงเดิมโรงงานกับยางตัวนี้ก่อนนะนี่คือเดิมโรงงานความสูง 8-9 นิ้วมือนะครับด้านหลังก่อนเลยไปดูในส่วนของด้านหน้านะครับด้านหน้าก็เป็นเดิมโรงงานนะครับเหมือนความสูงด้านหน้าก็สูงระดับหนึ่งเลยนะโอเคเดี๋ยวลองใช้นิ้วมือสอดเช่นกันนะครับ5นิ้วกับข้างหน้าเหมือนจะเตี้ยกว่าอาจจะอยู่ประมาณ8นิ้วนะครับด้านหลังอยู่ประมาณ9นิ้วนะประมาณนี้นะครับทรงประมาณนี้ในส่วนของด้านหน้านะครับล้อด้านหน้าขอบ18กว้าง9ออฟ0ก็ล้นประมาณนี้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าจากสายตาเนี่ยเหมือนด้านหน้าจะล้นกว่าด้านหลังนิดนึงนะเนี่ยประมาณนิ้วกว่าๆยางก็จะดึงหลบเข้านิดนึงนะครับตัวยางมันโอเวอร์ไซส์ด้วยแหละแล้วล้อเป็นกว้าง9นะครับออฟ0นะครับก็บอกเลยว่าก็จะปิ่มๆนิดนึงนะนี่ทรงเดิมๆโรงงานความสูงเดิมรัดด้วยล้อกับยางอย่างเดียวนะครับจบประมาณนี้สวยๆเลยนะครับกับราคา 43,000 บาทเทิร์นล้อเดิมนะครับขอบ18นิ้วที่ติดยางบิดสโตนมานะครับเพิ่มเงินอยู่ประมาณ 22,000 คือจบเลยนะกำเงินมา 22,000 คือจบทุกอย่างแล้วนะครับไม่ต้องเพิ่มเงินอะไรแล้วนะครับหล่อเกินเดี๋ยวพาไปดูล้อดีกว่าปะมาต่อกันที่ตัวล้อนะครับผมตัวนี้เป็นล้อชื่อว่างาน Inferno นะครับ Inferno นะครับเป็นล้อเบา4 Forming นะครับบอกเลยว่าเป็นล้อเบา6 Inferno นะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับเป็นล้อเบานะครับตัวนี้4 Forming นะได้เป็นล้อเบาด้วยนะครับเป็นสีดำเงาสีดำด้านมีสีเท่ากันมีนะครับมีฝากลางให้นะครับตัวนี้วารันตีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ10ปีนะครับสี1ปีนะก้านสวยเลยนะโมเดลสวยนะครับสีเงาสวยมิติก้านมีเจาะร่องด้านในทั่วไปเลยนะครับกับตัวงานตัวนี้คือบอกเลยว่างานตัวนี้ล้อลายนี้มีเป็น10งานนะครับก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณที่ลูกค้าจะจัดได้เลยนะครับตัวก้านก็มีมิติขอบก้านแบบว่าโอเวอร์ไซส์ออกมาขอบกันนะระวังขูดฟุตบาทนะครับแล้วตัวอย่างโตโยก่อนเลยโตโยไทยนะครับผมเป็นตัวหนังสือสีขาวรุ่น Open Country RT นะ RT นี่คือรหัสดอกยางที่แบบว่าสไตล์มัดเลยนะแต่มันกึ่งๆออเทเลนนะไม่ได้แบบว่ามัด 100% นะครับนี่กึ่งออเทเลนกึ่งมัดนะครับเสียงดังแน่นอนแต่ในตัวนี้เสียงเงียบกว่าหลายๆตัวนะครับด้วยเนื้อยางที่ค่อนข้างดีนะครับเป็นแบรนด์โตโยญี่ปุ่นนะครับเนื้อยางจะดีมากๆนะครับมีตะกุยข้างนะครับบอกเลยว่าลุยได้ทุกสถานการณ์นะครับกับถนนดินแดงนะครับมีริมการ์ดป้องกันขอบล้อนะครับอมๆนะครับอมขอบไปเลยนะครับแก้มขึ้นตรงนะครับแก้มขึ้นตรงนะครับดึงเข้าซุ้มนิดๆ นะครับนี่ล้อยางชุดนี้ 43,000 บาทนะครับหล่อๆเลยราคาเทิร์นเพิ่มเงินอยู่ 22,000 นะครับขอบ18นะครับถ้าเป็น17ก็คุยกันอีกทีนึงนะครับ
โอเคนะครับผมก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์แบบนี้นะครับสนใจลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับเบอร์โทรด้านบนขวามือนะครับ094นะครับ540-9999นครทรัพย์ยางยนต์นะครับสวัสดีครับ Perfect.